คนแรกครับแฮมิลตันครับโซเลสถูกต้องครับ ซาลูตะครับถูกต้องครับ เอกภูมิครับถูกต้องครับ อดิศรแดงเรืองครับถูกต้องครับ สุพนันท์ครับ ถูกต้องครับ วาเดอร์เชอร์ครับ ถูกต้องครับ โอลชิตครับ ถูกต้องครับ โคครับ ถูกต้องครับ นี่เราเจอยอดฝีมือท่าเรือแล้วนะครับผมทายถูกทุกคนเลยครับขอบคุณมากครับพี่